เข้าไปกลางเต็นท์อันนี้ตีเป็นรถชนิดกึ่งเต็นท์หลังคาครับเพราะว่าได้รถจอดในพื้นที่ค่ะครับก็เขียนหนูว่ารถบ้านเลยเนาะรถใช่ไหมรถบ้านชนิดเต็นท์หลังคาก็เป็น200เลยเนาะใช่โอเคตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะใช่ครับผมเดี๋ยวขับตรงไปอีกประมาณสัก50 เมตรจะมีทางเลี้ยวขวาเข้าไปครับแล้วก็สามารถเลือกกลางได้เลยครับผมตั้งแต่ต้นทางไปถึงด้านในเลยด้านในก็จะมีชั้น2ของหลังป้ายนู่นอีกชั้นหนึ่งครับค่ะสวัสดีค่ะยิปซีแคมเปอร์ทัสค้นพบว่าที่จังหวัดชลบุรีมีน้ำตกที่เป็นจุดจอดนอนจุดกางเต็นท์เล่นน้ำตกชื่นชมกับธรรมชาติใกล้ๆกับกรุงเทพใกล้มากใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงครึ่งที่นี่สามารถทำอาหารได้และหากใครทำอาหารทานเองให้เตรียมมาด้วยเพราะก่อนถึงสถานที่เราเห็นเพียงร้านค้าชาวบ้านที่อาจมีไม่มากตามความต้องการแต่ก็มีร้านค้าปลีกมินิมาร์ทร้านอาหารร้านคาเฟ่อยู่หลายๆจุดและที่น้ำตกก็มีร้านอาหารและเครื่องดื่มซึ่งจุดเข้าน้ำตกให้บริการ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นในส่วนจุดกางเต็นท์ถึงเวลา 2 ทุ่มลานกางเต็นท์ด้านหน้ามีอ่างเก็บน้ำบรรยากาศดีมีต้นไม้ร่มรื่นเต็มไปด้วยเสียงนกร้องห้องน้ำสะอาดมากแยกหญิงชายมีห้องผู้พิการผู้สูงอายุและมีไฟฟ้าใช้ตามจุดต่างๆจ่ายเพิ่ม50 บาทค่าใช้จ่ายในการใช้พื้นที่ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ30 บาทเด็กคนละ20 บาทรถยนต์คันละ60 บาทมอเตอร์ไซค์30 บาทค่ากางเต็นท์คนละ30 บาทหากเป็นรถบ้านแยกออก3 ราคารถบ้านชนิดที่ไม่ลากจูง300 บาทรถบ้านชนิดที่ลากจูง600 บาทและรถบ้านชนิดเต็นท์หลังคารถหรือที่มีลักษณะใกล้เคียง200 บาทหากใครต้องการใช้ไฟฟ้าจ่ายเพิ่ม50 บาทในส่วนค่าใช้จ่ายของยิปซีแคมเปอร์ทัสรวมแล้วสำหรับ2 คน370 บาทมีค่าใช้จ่ายขึ้นรถเข้าไปน้ำตกระยะทาง300 เมตรอีกคนละ20 บาทขาไป10 บาทขากลับ10 บาทรวมแล้วทั้งสิ้นสำหรับ2 คน410 บาท